这一路上走走停停，顺着少年漂流的痕迹，迈出车站的前一刻，竟有些犹豫。无尽笑着，景象亲切，人无可避免。而长夜的天依旧那么暖，风吹起了从前。从前初识这世界，万般留恋，看着天边死在眼前，也甘愿赴汤蹈火去走它一遍。如今走过这世界，万般留恋，翻过岁月不同侧脸，猝不及防闯入你的笑颜。 我曾难自拔，生仔又系舒服仔，披件粉都会招摇子光。พ่อพ่อไม่คิดว่าเราฉลองปีใหม่สงบเกินไปหรอมีกันอยู่สองคนน่ะอาหารที่ฉลองก็มีแค่เนี้ยอยากกินก็กินไม่อยากก็ไม่ต้องเพราะว่าหาวเจออีกกลับบ้านเคารพศพก็พอแล้วแต่เจ๊หนิวก็ไม่ฉลองกับเราหรือว่าทั้งสองคนหลบหน้ากันอยู่อ่ะหยุดคิดเองเออเองได้ไหมเหรินเจียเจียตัดขาดกับพ่อแล้วเธอจะฉลองกับหนิวเหมยลี่ถ้าเขามาบ้านเราฮะแล้วเห็นเราพ่อลูกสนิทกันแผลในใจของเธอไม่โดนตอกย้ำเหรอฉันว่าคนที่แกหัวมีมากไปแล้วทำไมปีกล้าแล้วเหรอไม่อยากฉลองกับพ่อแล้วใช่ไหมโถเอ้ยคิดเล็กคิดน้อยชะมัดเลยทำไม่เป็นเรื่องใหญ่ใครจะฉลองปีใหม่กับใครก็ไม่สำคัญหรอกนะขอแค่มีพ่อก็มีความสุขแล้วกินเกี๊ยวหน่อยเป็นไงไส้อร่อยมากเลยอ่ะแน่นอนอร่อยตัดสินใจแล้วจะกินให้เรียบร้อยไม่เหลือให้เจนิวกับหาเจออีเลยบอกหนูดื่มกับพ่อได้ไหมอ่ะได้สิได้ย่อยดื่มเยอะล่ะฉันคงดูแลแกไม่ไหวโอเคมามามาน้าทำอาหารไม่เป็นแต่ยังดื้อทอดเกี๊ยวไม่กลัวโดนลวกเหรอปีใหม่น่ะจะขาดเกี๊ยวไม่ได้ทำไม่เป็นแล้วยังไงล่ะเดี๋ยวนี้มีอาหารแช่แข็งแล้วแค่ฉีกซองก็ทำได้สะดวกจะตายไปอยู่สองคนฉลองอะไรกันปีที่ผ่านมาวุ่นวายจะตายมีกันสองคนแล้วฉลองไม่ได้เหรอฮะอยู่กันสองคนก็ฉลองปีใหม่ดีๆได้จะบอกให้เกี๊ยวแต่ละชิ้นน่ะมีกุ้งหนึ่งตัวถ้าทอดเสร็จต้องอร่อยสุดๆแน่เลยเธอรอกินได้เลยน้ำมโหพี่เสียวอีแล้วดึงฉันมาทำไมฉันยังไปบ้านลุงฝูชิมบะหมี่ผัดซอสมันคือศักดิ์ศรีฉันต้องให้เขารู้เขาข้ามหัวผู้จัดการแล้วก็ตัดสินใจเองฉันต้องให้เขารู้ว่าเขาน่ะผิดน้าน่ะปากร้ายใจดีปากก็จิกด่าแต่ก็เหมาโรงหนังเพื่อสนับสนุนมีหลายบุคลิกในคนเดียวเขาจัดการปัญหาของตัวเองไม่ดีเหรอตอนที่เขาอยู่กับแม่ฉันอยากให้จัดการปัญหาเองจะแย่ฉันจะได้สบายใจทุกคนน่ะมีหน้าที่ถ้าเขาจัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวเองแล้วผู้จัดการอย่างฉันน่ะจะไปมีประโยชน์อะไรก็แล้ววันนี้น้าไม่ต้องหลบหน้าเขาก็ได้เขาไม่ได้ไปฉลองที่บ้านพี่ฝูจือเขาไม่ได้ไปเหรอไม่ได้ไปฉลองเหรอน้าไม่รู้เหรอเขากลับไปเคารพศพพ่อแล้วก็ไปอวดเรื่องหนังของเขาอ่ะ
น่าโกรธเขาอยู่ฝ่ายเดียวแต่เขาไม่ได้เก็บมาคิดด้วยซ้ำพี่เสียวอีไม่สังเกตหรอกเขาไม่ได้ใส่ใจเลยเพราะงั้นตอนที่เราไปดูหนังกันทำเหมือนไม่มีอะไรนักแสดงกับผู้จัดการเหมือนสามีภรรยาโกรธข้ามคืนไม่ได้ไม่งั้นจะหย่ากันได้เธออายุแค่เท่าไหร่กันยกตัวอย่างแบบนี้มันเหมาะสมไหมดูสถานะตัวเองแค่หมอต้นนะตายสิปอกกระเทียมพออย่างเนี้ยยังไม่พอพี่ไมลี่ผมเองนะเรื่องหาวเจออีเนี่ยผมขอโทษด้วยนะผมพูดตามอำเภอใจไปไม่ได้มีเจตนาร้ายเลยแค่อยากช่วยพี่เท่านั้นเองนี่ปีใหม่แล้วเลิกโกรธเขาสักทีได้ไหมพี่ไมลี่สวัสดีปีใหม่นะสวัสดีปีใหม่นะจ๊ะเสียวเปยงั้นผมถือว่าจบแล้วนะพี่เสียวเปยไม่ลำเอียงไปหน่อยเหรออวยพรแต่หน้าไม่อวยพรฉันบ้างเจเจอยู่ด้วยเหรอเอามานี่เอามานี่มานี่เสียวเปยตอนนี้นายอยู่ไหนอ่ะมาฉลองปีใหม่ด้วยกันกับเราสิเรามีเกี๊ยวด้วยนะผมไปไม่ได้ตอนนี้อยู่ต่างประเทศคือพ่อบอกว่าปักกิ่งหนาวเกินไปก็เลยมาค้ำมายุโรปเนี่ยด้วยจริงเลยพี่เสียวเปยเมื่อไหร่จะพาฉันไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะไม่มีปัญหาแต่ต้องรอปิดเทอมนะปิดเทอมก็ไม่ได้นายโอเธอจนเสียคนแล้วพี่เหมยลี่ผมไม่ได้มีอะไรแค่โทรมาอวยพรปีใหม่เท่านั้นเองอ่ะโอเคเอ้นี่เสี่ยวเปยสวัสดีปีใหม่เหมือนกันฝากสวัสดีปีใหม่พ่อนายด้วยนะพี่เสี่ยวเปยสวัสดีปีใหม่ขอบคุณขอบคุณปอกถึงไหนแล้วเนี่ยยังปอกอยู่เลยดูสิฉันทอดสวยแค่ไหนสีทองอร่ามเลยแล้วฟูขอให้พ่ออยู่ยงคงกระพันอายุมั่นขวัญยืนแปลมปลีแข็งแรงมีความสุขตลอดไปเลยอวยพรอะไรกันขอบใจนะแกชอบยั่วโมโหจะมีความสุขได้ไงปีใหม่แล้วไม่พูดจะได้ไหมหนูสัญญาว่าปีนี้จะทำให้พ่อโกรธน้อยดีไหมฮะแต่พูดจริงนะหนูคิดถึงพวกเขาจังเลยอะคิดถึงห่าวเจออีกับเจนิวอะตอนที่พวกเราอยู่ด้วยกันมีความสุขจะตายไปฮะหนูหวังจริงๆว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆไม่มีวันเปลี่ยนแปลงฟังนะฝูจือสิ่งเดียวที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงคือความเปลี่ยนแปลงเสียบรรยากาศหมดมันเป็นความปรารถนาที่สวยงามอะเลิกโผล่มาให้ฉันตกใจได้ไหมอยากเห็นตอนที่นายโกหกจะหน้าแดงไหมนายไม่ได้กลับบ้านเกิดทำไมต้องโกหกด้วยไม่มีเหตุผลฉันแค่อยากอยู่คนเดียวข้อเสนอที่ซื้อหรูจริงยื่นให้วันไหวเลยถ้าบอกว่าไม่ก็โกหกแล้วใครจะไม่หวังให้อนาคตมันดีขึ้นบ้างล่ะแต่นายก็รู้สึกผิดกลัวว่าทำร้ายหนิวเหมยลี่กับฝูฟังสู้กลัวทำร้ายจิตใจฝูจือใช่ไหมชีวิตคนเราเนี่ยต่างก็ต้องเจอปัญหามากมายกลัวว่าถ้าเลือกอีกฝ่ายจะทำให้อีกฝ่ายเสียใจเพราะงั้นฉันถึงไม่กล้าเผชิญหน้าฉันทำตัวเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วยิ้มให้พวกเขาเปิดอกคุยกันฉันทำไม่ได้
งั้นนายก็ต้องคิดให้ดียิ่งหลบหน้าก็จะยิ่งห่างเหินตอนที่อยากย้อนกลับไปแก้ไขมันก็อาจจะสายไปแล้วนะฉันคิดถึงฝูจือฉันอยากกอดเธอไว้เหมือนกอดผ้าห่มเข้าดาวกับเธอฉลองปีใหม่ทุเรศจริงๆแต่ฉันรู้ฝูจือไม่เหมือนฉันเธอเป็นที่รักของทุกคนเธอมีพ่อมีหนิวเมอร์ลี่บางทีปีใหม่นี้ฉันควรเรียนรู้การอยู่คนเดียวพรุ่งนี้หนังก็จะฉายแล้วนายเคยคิดไหมว่าหลังจากพรุ่งนี้ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมน่าเบื่อน่าเบื่อจริงๆกินฉลองฉบับคนขี้เกียจเห็นสภาพพี่ฝูจื่อตอนเมาพี่เสียอุ่ยก็หายไปไหนไม่รู้ไม่เห็นหน้าตาแล้วปีเก่าก็ผ่านไปถ้าอยู่โรงเรียนอย่างน้อยก็ได้ไปทำงานมีกินมีดื่มก็ดีแล้วพอโตขึ้นเดี๋ยวเธอก็รู้โลกของผู้ใหญ่น่ะไม่ได้มีพิธีรีตองแค่ใช้ชีวิตก็เหนื่อยแล้วจะไปเหลือแรงจัดงานเลี้ยงอะไรน้าหนิวเราน่าสงสารจังไม่มีบ้านไม่มีแฟนยังเป็นเด็กเป็นเล็กเธอคิดจะมีแฟนแล้วเหรอไม่ใช่ไม่มีบ้านแต่ว่าเธอไม่อยากกลับไปเองเธอบอกฉันมาเถอะทำไมเธอมาฉลองปีใหม่กับฉันด้วยอ่ะฉันก็แค่กลัวน้าเหงาพวกเขาทั้งสองคนอยู่บ้านกันฉันไม่อยากไปสร้างปัญหาให้แล้วฉันก็กลัวจะคิดถึงแม่พอถึงช่วงเทศกาลทีไรคนเราก็จะเปราะบางมากเธอไม่อยากไปต่างประเทศกับพ่อจริงๆนะเหรอไม่อยากไปโรงเรียนประจำด้วยแม้ว่าระหว่างฉันกับพ่อจะแย่แต่ฉันไม่มีแม่แล้วถ้าเขาไม่ต้องการฉันไม่กลายเป็นเด็กกำพร้าเหรอแต่ว่าสายเลือดคนเราอะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้หรอกไม่ว่าพ่อจะส่งเธอไปอยู่ไหนเขาก็ยังเป็นพ่อเธอแต่ว่าพ่อในนามกับพ่อแท้ๆมันไม่เหมือนกันนะเรื่องที่ฉันทำคราวก่อนมันเกินไปจริงๆแต่พอกลับมาคิดดูฉันเหมือนกับลูกหมาแทะเฟอร์นิเจอร์ขุดคุ้ยในถังขยะเพื่อเรียกร้องความสนใจนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินคนเทียบตัวเองเป็นลูกหมาเธอนี่ไม่ถือสาอะไรเลยฉันถามหน่อยเธอว่าถ้าจะให้เธออยู่ที่ปักกิ่งกับฉันเธอจะยอมไหมล่ะเธอว่ายังไงยอมสิชีวิตสาวโสดของเราต้องมีชีวิตชีวาแน่ฉันอาจจะไม่โสดแล้วก็ได้นะก็ได้ฉันจะเป็นที่ปรึกษาให้เองน่าจะได้ไม่เสียเวลาทำไมจะเลี้ยงฉันเหรอต้องดูพฤติกรรมก่อนไม่เอาดีกว่าน้าก็มีปัญหาเยอะอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก
ปัญหามาแบบไหนก็แก้ตามนั้นฉันชินละถ้าน้าอยากดีกับฉันงั้นก็ให้ค่าขนมฉันเยอะๆสิอุ๊ยดื่มคนเดียวเหรอเหมือนเดิมเลยนะพี่แกะกุ้งฉันกินกุ้งเข้ามาสิเปิดสำรับหอมจังไอ้ยาหอมมากครั้งหน้าซื้อมาเยอะๆหน่อยจะซื้อมาได้ช่วงปีใหม่ก็เก่งแล้วเนี่ยจะบอกให้การแกะเปลือกกุ้งเป็นสิ่งที่เพลินที่สุดตอนฉันกินนะเพลินขนาดนั้นเลยเหรอน่านอนงั้นฉันขอลองไม่ได้จะแย่งความเพลิดเพลินใช่ฉันจะแย่งพี่นะเอ๊ะจำได้ว่าปีที่เธอเพิ่งเข้าวงการเราก็ฉลองปีใหม่กันใช่ไหมผ่านไปหลายปีแล้วสิ่งต่างๆก็เปลี่ยนไปแปลกจังเลยพี่ทำไมเรื่องนี้ยังไม่เปลี่ยนเรายังโสดเหมือนเดิมอะเทศกาลที่ไรก็ฉลองกันเองพูดเรื่องน่ายินดีหน่อยได้ไหมอ๋อจริงสิหนังของผู้กำกับหวังจะฉายแล้วนี่ฉันคิดวิธีโปรโมทไว้บ้างพี่คืนนี้เราจะไม่คุยเรื่องงานวันนี้พี่ไม่ใช่ผู้จัดการฉันไม่ใช่ไผ่เจียวเจียวเราเป็นแค่หญิงน่าสงสารฉลองปีใหม่เนาะได้คนน่าสงสารมาคนน่าสงสารสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่พี่สาวก่อนกินคืนนิพพานจริงๆดูฉันสิใช้ด้อยเลยอ่ะแกะช้าไปแล้วฉันแกะไปตั้งเยอะเนี่ยFound some
的歌曲，吞没你占领我的心，爱到极度疯狂，爱到心都匮乏，爱到让空气中有你没你都不一样，爱到极度疯狂，爱到无法想象，爱到像狂风吹落的风筝失去了方向，怎么去呼吸，在每次与你擦肩的瞬息，如今是你让我又想起那停摆已久，那停摆已久的心灵、哦哦哦、爱到像狂风吹落的风筝失去了方向。โรงหนังส่วนตัวยอดไปเลย พี่ไมลี่เอ๊ะเสียวเปยไหนต้องเดินมาไกลนึกว่าจะไม่มาแล้วสิเรื่องดีแบบนี้ผมก็ต้องมาแสดงความยินดีอยู่แล้วสิขอบใจนะคนก็เดินทางมาไกลเฮาเจ๋อหวีก็กำลังมาบ้านผมก็ไม่ได้อยู่ใกล้แต่เขาต้องมาจากต่างประเทศเลยนะคุณเคยไปไหมล่ะรู้ไหมว่าต่างประเทศอยู่ไหนอ่ะจะมาอวดอะไรพวกเธอของนอกพี่เสือเปยฉันอยากกินป๊อปคอร์นอ่ะพี่ไปซื้อให้ฉันหน่อยป่ะเดี๋ยวฉันไปด้วยรบกวนด้วยนะรบกวนอะไรกันแล้วไม่หรอกป่ะป่ะก็เป็นขวัญใจสาวๆทุกวัยเลยนะชิถ้าไม่พูดก็ไม่มีใครคิดว่าเป็นใบ้หรอกอีกอย่างหนึ่งฉันบอกคุณล่วงหน้าฉันเชิญกูต้าเผิงมาด้วยลิวเหมยลี่สิ่งที่ผมบอกคุณทำหูทวนลมเหรอผมบอกแล้วไม่ได้ก็คือไม่ได้ไม่ต้องมาอะไรใครอะไรเขาเล่าฉันแค่ให้โอกาสเขาจะคว้าโอกาสก็ขึ้นอยู่กับความสามารถกินทั้งของหวานกินทั้งป๊อปคอร์นกินแต่ของหวานไม่กลัวอ้วนเลยเหรอไม่อ้วนหรอเป็นผู้หญิงไหมเนี่ยเธอเป็นอะไรตาผึ่ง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 เจเจียตาผึ่งสวัสดีเจเจียเรามาดูหนังเนี่ยสวัสดีเสือเปยไม่แนะนำหน่อยเหรออ๋อดูหนังก่อนเถอะดูจบแล้วจะแนะนำให้รู้จักนะมาเจอกันนะไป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 ตลกเหรอยังหัวเราะเมื่อกี้เธอก็หัวเราะเหมือนกันเนี่ยฉันหัวเราะเพราะอึดอัดฉันก็อึดอัดเหมือนกันจบเหแล้วพี่ไม่รู้เหรอทำไมเหรอแค่นี้ไม่รู้เหรอตัวสำรองไปแล้วที่นางเอกไปแล้วพูดอะไรแล้วสาระของเธอเนี่ยฮะกูตาเผิงชอบนะหนิวพี่รู้ใช่ไหมแต่ว่าหนิวเหมยลี่เนี่ยไม่ได้ชอบเขาใช่ไม่ได้ชอบแต่ไม่ชอบไม่ได้หมายความว่าจะปล่อยให้เขาไปหาคนอื่นยกตัวอย่างตอนแรกเป็นของเล่นพี่ถึงพี่จะไม่ชอบแต่มันก็ยังเป็นของพี่แต่วันนึงคนอื่นก็เอามันไปกลายเป็นของเล่นคนอื่นพี่ไม่หงุดหงิดหรอแต่ฉันก็ไม่ได้ชอบนี่มันได้ไปอยู่ในที่ที่ดีมันก็เป็นเรื่องดีแล้วสิใช่ไหมล่ะพี่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับผู้หญิงเลยอ่ะพี่คิดว่าตัวเองหล่อจนขี้เกียจศึกษาเรื่องผู้หญิงใช่ไหมเฮ้ยเด็กตัวกระเป๊ะอย่างเธอเนี่ยในหัวคิดอะไรอยู่เนี่ยถึงจะเด็กแต่ก็เป็นผู้หญิงความอิจฉาและหัวร้อนเป็นธรรมชาติของผู้หญิงเธอยังอยากกินป๊อปคอร์นอยู่ไหมถ้าอยากกินก็หยุดพูดเดี๋ยวนี้โอเคไหมพูดถึงก็มาพอดีเลยผมคือแบบว่าผมจะแนะนำให้รู้จักนะเธอเป็นแฟนผมชื่อว่าลินฟางส่วนคนนี้เพื่อนผมชื่อว่าฟูฟังสู้เคยเล่าคุณฟังแล้วสวัสดีครับส่วนคนนี้ก็คื
เพื่อนของเขาเหมยหนิวเหมยลี่สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปซื้อน้ำให้ทุกคนทีนะแล้วเดี๋ยวผมตามไปนะเพื่อนยากไฟไม่เบาแค่ไปกี่วันเองมีแฟนซะแล้วรู้จักได้อย่างไรเพื่อนบ้านฉันเองรู้จักกันหลายปีแล้วตาสว่างแล้วนะที่จริงเนี่ยเราคบกันยังไม่นานเท่าไหร่หรอกเลยอยากแนะนำให้พวกนายรู้จักนะแต่ว่าไม่มีโอกาสเลยวันนี้มาดูหนังพอดีก็เลยพามาเป็นงานมากขอบคุณที่คุณรับคอบนะนี่ชีวิตหลินฟางเนี่ยคนลำบากน่าดูเธอได้คบกับคุณชีวิตคงมีความสุขขอให้มีความสุขขอบคุณนะเลือกที่นั่งสิหนังใกล้จะเริ่มแล้วขอฉันไปหาหลินฟางก่อนนะโอเคไปเจอกันเถอะแสดงหวยละสิยอมแพ้ใช่ไหมเสียใจเสียใจเสียใจละสิช้าจังเลยรอตั้งนานแล้วใกล้จะเริ่มแล้วลงเครื่องฉันก็รีบมาที่นี่เลยรถมันติดนะฉันบอกว่าจะไปรับแต่ก็ไม่ยอมอ่ะฉันเลยต้องมายืนรอร้อนใจอยู่หน้าประตูเนี่ยคิดถึงเหรอไม่เจอแค่ไม่กี่วันเองนะอยากเจอศิลปินชื่อดังในอนาคต อีกอย่างที่ฉันยืนรอก็เพราะว่าต้องเตือนนาย3เรื่องเรื่องแรกเรื่องผงหยงคังไม่ว่าใครถูกใครผิดเจ๊หนิวเหมาโรงเพื่อนนายเลยนายเลิกคิดเล็กคิดน้อยนะ เรื่องที่2กลัวว่าเดี๋ยวคนจะเยอะฉันต่อคิวไม่ไหวแล้วฉันดีกับนายด้วยเลยนะส่วนเรื่องที่3ฉันอยากบอกคำนี้ต่อหน้านายสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ไปไปเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วอ้าวดีเลยมาช้าจังคนรอต้องเยอะแยะค่ะก็รถมันติดไงล่ะฉันรู้สภาพจราจรปักกิ่งดีถ้ารถติดก็ออกมาเร็วๆสิพอแล้วนะพอแล้วมาก็พอวันนี้เจ๊หนิวอารมณ์ไม่ดีไม่ต้องถือสาเกิดอะไรขึ้นเหรอไม่มีอะไรก็แค่โดนแย่งของเสี่ยอีตอนนายไปเยี่ยมพ่อนายได้พูดถึงฉันไหมอ่ะไม่ได้พูดอะไรมากหรอกแค่บอกว่าคุณดูแลผมดีมาทุกคนนั่งกันเถอะหนังจะเริ่มแล้วเร็วเอาเดี๋ยวขอบคุณนะครับมานั่งนี่สิคุณก่อนสิชิหวานไปจริงๆเขายังไม่ออกเหรอเดี๋ยวก็น่าจะออกแหละThank you.
กเดี๋ยวก็ออกมาแล้วต้องออกมาแน่ๆอ๋อเออเดี๋ยวผมมาค่ะเพื่อนยากพูดตรงๆนะไม่ใช่ชีวิตของตัวเองแล้วเหรอตัวตนของฉันก็คือชาวนาพูดเห็นตรงคนเราเนี่ยมีความสามารถก็ควรทำรังแต่พอตัวถ้าทำอะไรเกินตัวเดี๋ยวก็ตายกันพอดีช่วงก่อนหน้านี้กระเป๋าฉันตุงไงก็เลยอวดเบ่งไปหน่อยตอนนี้ตื่นแล้วตรัสรู้แล้วมีคนทำให้ฉันกระจ่างนะสิเราทุกคนเนี่ยควรใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากเป็นไม่ใช่มีความสุขในสายตาคนอื่นรู้ไหมเธอทำให้นายคิดได้เหรอเฮ้ยอย่าพูดถึงเธอฉันเพิ่งรู้มาอีกเรื่องนึงนะคนที่อยู่ในใจเธอเป็นใครฉันว่าน่าจะเป็นนายเนี่ยแหละรอบตัวเธอไม่มีชายอื่นแล้วไม่ต้องเขินหรอกบอกฉันมาตรงๆเลยนายก็รู้ตัวอยู่แล้วใช่ไหมฉันขอไปคุยกับเธอหน่อยนะแกล้มแล้วก็ยังมีหน้าเดินมาหาอีกคิดว่าเป็นตลาดเหรอนี่มันโรงหนังนะรักษามารยาทหน่อยสิพี่เสียวเปยทำไมพี่เสียวอี๋ยังมาพ่อรองไม่ใช่เหรอไม่รู้สิผมพาแฟนมาดูหนังคุณไม่พอใจเหรอฉันจะไม่พอใจอะไรล่ะคุณเลิกรังควานฉันสักทีอยากซื้อพลุมาจุดฉลองใจจะขาดไวลี่ผมพูดจากใจจริงนะตั้งแต่ที่ผมเจอคุณเนี่ยผมมีความสุขมากผมไม่กล้าพูดในที่แจ้งกล้าพูดแค่ในโรงหนังเท่านั้นคุณเป็นผู้หญิงที่ดีอนาคตเนี่ยคุณต้องมีความสุขแน่อย่ามัวแต่อวยพรสนใจเรื่องตัวเองเถอะใช่เราสองคนต้องมีความสุจบแล้วเหรอฮะฮะหือฉันทางซ้ายของเราใช่คนนั้นไหมโอ้พี่เสี่ยวอีพี่เป็นพระรองไม่ใช่เหรอทำไมไม่มีบทพูดเลยโผล่มาแค่สองครั้งเองฮะThank you.
ลกร้ายใช่ไหมฉันเตรียมพร้อมแล้วล่ะที่จะรับเสียงปรบมือและดอกไม้แต่สุดท้ายฉันได้ออกน้อยกว่านักแสดงตัวประกอบซะอีกฉันคิดเอาไว้ว่าหลังจากวันนี้ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมมันก็ไม่เหมือนเดิมจริงๆตั้งแต่วันนี้ไปฉันจะกลายเป็นเรื่องตลกเป็นตัวตลกอาจเป็นเพราะการแสดงของฉันห่วยก็ได้มั้งการแสดงต้องใช้พรสวรรค์แต่ในโลกนี้คนที่มีพรสวรรค์น้อยมากไม่มีพรสวรรค์เราก็ต้องมีพรแสวงเราจะดูเยอะซ้อมเยอะเรียนเยอะเดี๋ยวนายก็แสดงได้ฉันไม่ได้มีเวลามากนายยังไม่ถึง30เลยนายยังมีโอกาสอีกมากเวลาอีกเยอะอีกอย่างนึงชีวิตบนโลกใบนี้ไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นตอนที่นายถ่ายหนังได้เรียนรู้อะไรตั้งมากมายมันเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นนายอย่าหมดอะไรตายอยากสิมองโลกในแง่ดีอีกอย่างนึงฉันรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับนายแต่ว่าพูดตามตรงฉันเบาใจนะก่อนหน้าเนี้ยทุกอย่างมันราบรื่นเกินไปอ่ะฉันไม่สบายใจเลยดูจากที่เธอพูดฉันต้องสะดุดล้มตลอดใช่หรือเปล่าไม่ใช่แบบนั้นฉันต้องการจะสื่อว่าเราควรอยู่กับความเป็นจริงแล้วความพยายามของฉันมันคืออะไรกันล่ะฮะฉันไม่อยากได้ยินคำว่าอยู่กับความจริงมองในแง่ดีฉันอยากเป็นนักแสดงที่ดีเท่านั้นเองฉันรู้ฉันแค่หวังว่าความสามารถที่ฉันทุ่มเทมันจะตอบแทนฉันแค่สักนิดก็ได้ฟูจือฉันยืนหยัดมาจนถึงวันนี้ก็เพราะจิตใจฉันยังมั่นคงฉันแค่อยากแสดงให้ดีเท่านั้นเองเธอกลับบ้านก่อนเดินได้ไหมฮะมึนหัวหมดแล้วเนี่ยถ้าเขาเชื่อฉันตั้งแต่แรกนะรับเพิ่มอีกหลายๆบทตอนนี้เขาก็คงยังพอมีงานอื่นบ้างแต่ดูตอนนี้โผล่มาแค่สองครั้งถ้าเผลอกระพริบตาผิดจังหวะก็ไม่เห็นแล้วนิวเหมยลี่ผมเตือนนะคนล้มอย่าเหยียบซ้ำสิ่งที่คุณพูดกับผมก็แล้วไปถ้าเจอหาวเจออี๋ระวังปากคุณไว้ให้ดีฉันไม่ต้องพูดหรอกเขารู้ดีอยู่กับใจนั่นแหละ
คุณคิดว่าช่วงนี้ดาวพุธพักไหมทุกอย่างไม่ราบรื่นเลยอ่ะดาวพุธพักคืออะไรเหมือนปีชงอะไรประมาณนั่นแหละทุกเรื่องมีอะไรอีกกู้ต้าเผิงเอ๊ะถ้าไม่พูดผมก็ลืมแล้วเมื่อกี้ตอนอยู่ในโรงหนังคุณพูดอะไรอ่ะชีวิตลำบากมันควรพูดไหมคุณมายุ่งอะไรมันเรื่องของฉันนะกู้ต้าเผิงมีแฟนแต่ทำไมคุณดูมีความสุขกว่าเขาอีกด้วยนะเนี่ยก็แง่สิพวกพ้องผมได้เจอแฟนดีๆอุตส่าห์ปีนขึ้นมาจากขุมนรกได้ผมจะไม่มีความสุขเหรอมีความสุขบนความทุกข์คนอื่นคุณเห็นฉันหลงตัวเองพอฉันพลาดเลยดีใจสินะฝูฟางสู้ฉันจะบอกให้นะเดี๋ยวฉันก็จะได้แต่งงานแล้วเรื่องคนอย่างหนิวเหมยลี่จะทำไม่มีทางไม่สำเร็จดูพูดเข้ายิ่งกับตัวเองมีหนุ่มรุมล้อมไม่มีกู้ต้าเผิงฉันก็ยังมีเจ้าต้าเผิงวังต้าเผิงลีต้าเผิงคนอย่างฉันน่ะแค่กระดิกนิ้วผู้ชายก็กลูกันเข้ามาแล้วนิ้วเหมยลี่ไม่ว่าเราจะเถียงกันแค่ไหนเป็นความขัดแย้งภายในฮะแต่คุณอย่าเอาชีวิตไปเดิมพันเพราะเรื่องแค่นี้สิเหมือนซื้อร้านอาหารเพื่อกินข้าวซื้อโรงอาหารเพื่อดื่มน้ำจิบเดียวต้องทำถึงขนาดนั้นเหรอถ้าคุณอยากแต่งงานคุณก็เคยจีบผมผมจะให้โอกาสคุณอีกบางทีครั้งนี้ผมอาจจะตกลงก็ได้ตอนนั้นน่ะฉันตาบอดไปชั่วขณะฉันเห็นคุณเลี้ยงฝูจื่อคนเดียวก็เลยสงสารดูตอนนี้สิทั้งแก่ไม่มีเสน่ห์คุณจะคู่ควรเหรอ忘了多久的好久不见曾以为再也不见青春的执着坚决换一张笑脸放下痛过的月月年年回避的记忆断片此刻交叠了视线不再是解不开的结我们都如爱所愿不再是一厢情愿遗憾轻描淡写流失坏的泪从此没有心事了几何